คอนเซปต์วอเตอร์น้ำวิตามิน0แคลอรี่หวานจากหญ้าหวานธรรมชาติ 100%ตอนนี้นะครับก็เข้ามาจุดสุดท้ายของ Food Truck Battle กันแล้วนะครับและครั้งนี้เมื่อกี้เราก็ได้แข่งขันกันไปแล้ว ทุกคนทำได้ดีมากเป็นรู้สึก ทุกคนทำได้ดีมาก แล้วก็สนุกมาก งั้นเรามาถามถึงความประทับใจของแต่ละคนดีกว่า ให้เต็มเริ่มก่อนเลย อย่างแรกนะครับอันนี้ครับเป็นครั้งแรกที่เต้นได้มาเป็น MC ในรายการที่ประเทศไทยก็รู้สึกอยากจะขอบคุณทาง Food Truck Battle มากครับที่ให้โอกาสเต้นมาเป็น MC ครั้งนี้แล้วเต้นก็พยายามให้เต็มที่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าอีกแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนด้วยที่แบบช่วยเต้นเยอะมากเลยแล้วก็สนุกมากๆที่ได้อยู่กับทุกคนส่วนผมนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมรายการนี้เพราะว่าแบบผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีโอกาสได้มาร่วมทำเมนูกับทั้งรายการแล้วก็พอผมได้ทำแล้วให้ทั้ง2ทีมลองแล้วทุกคนก็ทำได้เต็มที่และสุดยอดมากแล้วก็ขอบคุณเต็นที่แบบช่วยเป็น MC ให้ผมขอบคุณครับทีมสีแดงก่อนเลยครับดีใจมากค่ะดีใจที่ได้มาFood Truck Battle เนาะคือมันมีหลายอารมณ์มากคือมันสนุกมันลุ้นแล้วมันทำให้แบบเราได้ทำอาหารเป็นอีกอย่างเงี้ยแล้วก็เราได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะการสื่อสารบางทีมันอาจจะยากเราก็แบบแต่ว่ามันเป็นความสนุกที่เราพยายามจะสื่อสารกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบมากดีใจมากๆที่ได้เป็นสมาชิกของFood Truck Battleซีซั่น 1ครับผมขอบคุณมากครับ일단 태국에 올 때마다 항상 좋은 추억을 많이 만들고 갔는데 이번에는 특별히 정말 잊지 못할 여행이 될 것 같고 일단은 뭐 너무너무 힘들었지만 이렇게 뭐 태연이 또 키티가 텐, 제임스 이렇게 다 만날 수 있어서 너무 좋았고 되게 이제 헤어진다는 게 좀 아쉬운 것 같아요. 그게 좀 아쉽지만 저희가 이렇게 팀 레드랑 블루로 했지만 우리는 팀 퍼플로 되게 재밌게 놀았잖아요. 그래서 우리 너무 좋은 시간ตี้เราก่อนเลยขอบคุณรายการมากๆค่ะที่เลือกคิดมา แล้วก็ขอบคุณแบบเจนขอบคุณน้ำอันนี่ขอบคุณเต้นขอบคุณกันขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบซัพพอร์ตตลอดแล้วก็แบบโอปาคัมซามิดา thanks for everything ขอบคุณค่ะใช่ค่ะก็แล้วก็ขอบคุณแฟนๆของทุกคนด้วยที่แบบใจดีกับคิดค่ะ 일단 저는 요리도 이렇게 해본 적 없고 사실 태국에 공연은 하러 많이 왔었는데 뭔가 이렇게 여행을 하거나 그래 본 적은 처음이에요. 항상 공연하러 오면 호텔에 있고 그랬었는데 이번에는 정말 많은 곳에도 가보고 태국에 대해서 더 깊게 알게 됐고 이렇게 좋은 친구들이 생겨서 너무 좋고 한국에 돌아가서도 계속 생각이 날 것 같고 하펠트 누나랑 같이 자주 올게요. เราก็มาถึงเวลาที่ไม่อยากจะให้ถึงเลยเพราะว่าผมไม่อยากให้รายการมันจบจริงๆครับตอนนี้มี1ทีมนะครับ118กับอีกทีมหนึ่ง134คะแนนครับขายได้ขนาดนี้เลยว้าว진짜 많이 받았어요 แต่ว่าก็มาถึงเวลาแล้วเรามาร่วมเปิดกันเลยดีกว่าของแต่ละทุกทีมดึงการมาและทีมที่เขียนว่าวินเนอร์ก็จะเป็นผู้ชนะของรายการ Food Truck Battle รอบนี้ครับงั้นทุกคนมานับพร้อมๆกันเลย3 2봐준 거예요. 빨리 부르고 안 팔았잖아. 너무 좋았어. 샌드위치만 했단 말이야. 다시 한번 말하지만 팀 퍼플. พวกเรานะครับพวกเราเป็นทีม Purple ครับเพราะว่าสีแดงกับสีน้ำเงินรวมกันเป็นสีม่วงพวกเราก็เลยเป็นทีม Purple ครับงั้นพวกเรามาจับถ้วยรางวัลพร้อมกันเลยครับ Togetherตลอดระยะเวลาทั้งหมดที่ผ่านมามีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเชื่อว่าทุกสิ่งที่ทุกคนได้รับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์มิตรภาพและความผูกพัน
ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นความทรงจำที่มีค่า น่าประทับใจ และจะคงอยู่ในใจของทุกคนไปอีกนาน We must meet again. Yeah, seriously, we must need. have the meeting. 다시 만나야 돼요. 야, 한국 와야 돼. You guys should come. Yeah. Okay. 아, 진짜 그만해라. 아니에요. 아니에요. โอเคครับคุณทางแบทเทิลท่านหนึ่งปิดกล้องครับ